The 48 Laws of Power 48 กฎแห่งการถ่วงดุลอำนาจในชีวิตในเอพิโซดนี้ผมจะนำสรุปบทเรียนที่สำคัญจากหนังสือเล่มนี้ครับต้องบอกก่อนว่าเรื่องของอำนาจเป็นเกมเราทุกคนเชื่อมโยงอยู่กับเกมนี้ตลอดเวลาและบวกกับช่วงนี้ครับหากทุกท่านได้ฟังพอดแคสต์หนังสือเล่มนี้จะถูกพูดถึงค่อนข้างบ่อยแต่ถ้าทุกท่านได้ศึกษาให้เจาะลึกไปมากกว่าเดิมจะมีแก่นความรู้บางอย่างที่มีความลึกซึ้งและมีข้อยกเว้นในตัวมันเองกฎทั้ง48ข้อนี้ผมอาจจะบอกได้ว่าเป็นตำราศาสตร์มืดของโลกนี้ก็ได้ครับแต่แท้จริงแล้วความรู้เหล่านี้คือสิ่งที่มีอยู่มานานแล้วหากท่านนำไปใช้ในทางที่มีคุณธรรมท่านก็จะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนแต่ถ้าหากเราเอาตำรานี้ไปใช้ในทางที่ผิดท่านก็จะถูกความรู้นั้นกลับมาทิ่มแทงและในฐานะที่ตัวผมเองพูดถึงหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างบ่อยผมจะนำความรู้เหล่านี้ชี้แนะไปในทางที่ถูกต้องผมจะให้คุณผู้ฟังทุกท่านสร้างอำนาจในชีวิตของตัวเองไม่ว่าท่านจะมีความปรารถนาหรืออยากจะประสบความสำเร็จอะไรความรู้เหล่านี้เป็นความรู้ที่ผมได้คัดกรองมาให้กับทุกท่านครับในพาร์ทนี้เราจะมาเรียนรู้48 กฎแห่งการสร้างอำนาจและถ่วงดุลความสำเร็จของชีวิตครับ You are listening to the Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง 2 ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ในเอพิโซดนี้จะมีความจริงจังอยู่ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นความรู้ที่คุณผู้ฟังหลายท่านน่าจะได้ยินมาจากอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นแล้วแต่ผมอาจจะบอกก่อนว่าตัวผมเองอ่านหนังสือเล่มนี้ทั้งฉบับเต็มกับฉบับย่อยเพราะว่ามันจะมีแก่นความรู้บางอย่างที่ต้องศึกษาให้ลงลึกจริงๆหากเรารู้แบบผิวเผินเราอาจจะนำไปใช้ในทางที่ผิดแต่ถ้าหากเรารู้ถึงแก่นเราจะเจอความจริงครับThe Truth หนังสือเล่มนี้ครับเป็นของคุณโรเบิร์ตกรีนเขาได้เขียน48 กฎแห่งการถ่วงดุลอำนาจในชีวิตผมจะต้องบอกแบบนี้ก่อนทุกท่านที่ฟังผมอยู่รวมถึงตัวผมเองเราอยู่ในเกมของอำนาจทุกคนครับเราถูกปกครองจากคนที่มีอำนาจสูงกว่าหากเราไม่ศึกษาเรื่องของอำนาจหากเราไม่เท่าทันเกมของพวกเขาเราก็จะตกอยู่ภายใต้การปกครองการล้างสมองหรือแม้แต่อคติความเชื่อผิดๆแต่ใครก็ตามที่รู้เกมหรือรู้แพทเทิร์นของอำนาจก็จะไม่หลงกลไปกับความคิดผิดๆหรือจะไม่หลงกลไปกับอคติของคนส่วนใหญ่นี่คือความสำคัญของอำนาจครับและในฐานะความเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะอยู่ในยุคสมัยใดก็จะมีคนที่ใช้อำนาจไปในการควบคุมคนหรือสร้างความสำเร็จให้กับกลุ่มคนมันจะใช้ไปในทางไหนก็ได้ครับอยู่ที่ว่าคนคนนั้นมีคุณธรรมหรือไม่รูปแบบการสรุปในพาร์ทนี้นะครับผมอาจจะบอกได้ว่าผมน่าจะเป็นคนเดียวที่สรุปออกมาเป็นแก่นที่สำคัญแล้วจะมีข้อยกเว้นในแต่ละข้อตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อที่48บางท่านอาจจะรู้สึกว่ามันจริงหรือเปล่าผมจะนำบทเรียนทางประวัติศาสตร์นะครับมาเชื่อมโยงด้วยสำหรับบางข้อแต่จริงๆแล้วหากทุกท่านได้อ่านเล่มใหญ่นะครับมันจะมีส่วนหนึ่งก็คือคุณโรเบิร์ตกรีนเขาบอกว่าถึงแม้ในแต่ละข้อจะเรียกว่ากฎแต่มันก็จะมีข้อยกเว้นในบางสถานการณ์และผมก็ได้ตั้งโจทย์กับตัวเองครับหากผมต้องการสรุปกฎที่สำคัญจริงๆที่เราควรเอาไปใช้ในชีวิตกฎเหล่านั้นมีอะไรบ้างจากนี้เป็นบทที่ผมสรุปมาให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับจะเป็นทั้งโค้ดแล้วก็มีคำแปลแล้วก็มีข้อยกเว้นเรามาเริ่มที่ข้อที่1กันข้อนี้ผมเองพูดค่อนข้างบ่อย Never outshine the master ระวังอย่าทำตัวเฉิดฉายกว่านายของท่านเพราะอันตรายนั้นจะตกไปอยู่กับตัวท่านเองทำไมกฎข้อนี้ถึงมาอยู่เป็นข้อที่1ในหนังสือเล่มนี้ผมจะเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ให้กับทุกท่านฟังก่อนนิโคลัส ฟอลเซตครับเป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของพระเจ้าหลุยส์ที่14ครับนิโคลัส ฟอลเซตเป็นคนที่ภักดีต่อพระราชามากแต่มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งในตอนนั้นเป็นช่วงที่ราชวังครับต้องการจัดงานสังสรรค์โดยที่นิโคลัส ฟอลเซตเป็นคนที่ได้รับผิดชอบงานนี้สิ่งที่นิโคลัส ฟอลเซตทำก็คือเขาเอารสนิยมของตัวเองจัดราชวังตามแบบที่เขาชอบเลยครับเป็นของหรูจัดราชวังทำสวนใหม่ทีนี้ราชวังเปลี่ยนไปเยอะเลยครับด้วยความคิดและความสร้างสรรค์ของนิโคลัส ฟอลเซตเองซึ่งก็ดูเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับพอถึงวันงานครับแ
แขกรับเชิญผู้นำประเทศคนที่มีอำนาจทางการเมืองก็เข้ามาที่ราชวังแห่งนั้นทุกคนต่างชื่นชมนิโคลัสฟอร์เซตครับที่สามารถจัดอีเวนต์จัดสภาพแวดล้อมให้ทุกคนอยากที่จะมาร่วมงานแต่ประเด็นอยู่หลังจากนี้พระราชาไปเห็นครับแขกที่มาในงานเนี่ยสนใจนิโคลัสฟอร์เซตเกือบทั้งหมดเลยนิโคลัสฟอร์เซตเด่นมากในงานครับแต่ทุกท่านครับในราชวังแห่งนั้นใครควรเป็นคนที่เด่นที่สุดครับพระราชาใช่ไหมครับแล้วด้วยความที่พระราชาครับมีอำนาจในการชี้เป็นชี้ตายชีวิตของคนพระราชาไม่พอใจครับอาจจะด้วยความอิจฉาหรือความไม่มั่นคงในตัวเองแต่เขามีอำนาจแค่นั้นเลยและหลังจากนั้นครับเมื่องานเลี้ยงเลิกราครับนิโคลัสฟอร์เซตได้รับคำสั่งให้ไปอยู่ในคุกครับและหลังจากนั้นนิโคลัสฟอร์เซตก็ไม่ได้ออกมาเจอกับแสงอาทิตย์อีกเลยนี่คือเรื่องราวในประวัติศาสตร์ในส่วนแรกของหนังสือ The 48 Laws of Power ครับทีนี้อีกเรื่องราวหนึ่งกาลิเลโอครับกาลิเลโอเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่เราทุกคนเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของเขากาลิเลโอครับเวลาที่เขาค้นพบงานวิทยาศาสตร์ใหม่ๆเขาจะส่งเครดิตให้กับคนที่มอบทุนวิจัยให้กับเขาซึ่งจะเป็นเจ้านายเขาอีกทอดหนึ่งทุกๆครั้งที่กาลิเลโอครับค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่เขาจะไม่เทคเครดิตและทีนี้ครับพอกาลิเลโอเวลาค้นพบงานอะไรใหม่ๆก็จะส่งเครดิตไปให้คนที่คอยให้เงินคอยสนับสนุนคนที่เป็นนายของเขาก็ยิ่งอยากจะสนับสนุนเข้าไปอีกจนท้ายที่สุดครับกาลิเลโอก็กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเป็นนักวิทยาศาสตร์ก้องโลกคนหนึ่งทุกท่านเห็นอะไรไหมครับการไม่ทำตัวเฉิดฉายกว่านายย้ำนะครับในบางช่วงเวลาอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในทางตรงกันข้ามนิโคลัสฟอร์เซตในตอนแรกเลือกที่จะทำตัวเด่นที่สุดในงานแต่ลืมไปว่าคนที่ชี้เป็นชี้ตายเขาได้ก็อยู่ในงานเช่นกันนี่คือที่มาที่ไปของกฎข้อที่1ครับ Never outshine the master ระวังการทำตัวเฉิดฉายกว่านายของท่านซึ่งคนโรเบิร์ตกรีนเขาบอกไว้แบบนี้เลยการที่เราทำตัวเฉิดฉายกว่านายมันจะเป็นการกระตุ้นความรู้สึกอิจฉาริษยาและความไม่มั่นคงในตัวของเขามันเป็นเรื่องที่อันตรายมากเพราะ1เขามีอำนาจเหนือกว่าท่านและ2หากท่านอยู่ภายใต้อำนาจของเขาเขามีโอกาสชี้โชคชะตาของท่านโดยไม่รู้ตัวฉะนั้นในบางช่วงเวลาการหลบซ่อนอยู่ในเงามืดอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่าคำถามตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นต่อครับแล้วเราจะไม่ควรทำตัวเด่นสักช่วงเวลาเลยเหรอมันจะมีข้อโต้แย้งครับจะมีข้อย้อนแย้งในส่วนของหนังสือเล่มใหญ่เราจะเรียกว่า reversal คุณโรเบิร์ตกรีนเขาก็เขียนต่อจริงอยู่เราไม่ควรทำตัวเด่นกว่านายแต่เมื่อใดก็ตามที่ท่านอยากจะออกจากอำนาจนั้นหรือคนที่เป็นนายของท่านเขากำลังกลายเป็นดาวที่ใกล้ตกจากฟ้านั่นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ท่านจะได้ทำตัวเฉิดฉายท่านแค่ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรอยู่ในเงามืดและเมื่อไหร่ควรออกไปเจอแสงสว่างเท่านั้นเองครับพอถึงตรงนี้ผมจะอ่านโค้ดจากกฎข้อที่1ให้ทุกท่านนะครับ always make those above you feel comfortably superior in your desire to please and impress them don't go too far in displaying your talents or you might accomplish the opposite พยายามทำให้คนที่อยู่เหนือท่านรู้สึกสบายใจและรู้สึกอยู่เหนือกว่าท่านหากเขายังมีอำนาจนั้นหากท่านแสดงความสามารถและความเก่งกาจของตัวเองมากจนเกินไปมันอาจจะเป็นการกระตุ้นความไม่พอใจและผลลัพธ์ที่ได้มันอาจจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่ท่านปรารถนาหากท่านตกอยู่ภายใต้อำนาจของเขานั่นหมายความว่าเขามีอำนาจเหนือกว่าท่านหากท่านทำให้เขาสบายใจท่านอาจจะได้ตกรางวัลจากคนคนนั้นโดยไม่รู้ตัวแต่เมื่อใดก็ตามที่ท่านรู้แล้วว่าอำนาจของคนคนนั้นกำลังถูกสั่นคลอนและกำลังจะมอดไหม้ท่านอาจจะได้เจอเวลาที่จะต้องเฉิดฉายออกมานี่คือกฎข้อที่1ครับต่อไปผมจะพาคุณผู้ฟังมาเจอกับกฎข้อที่2ที่ผมนำมาให้ always say less than necessary พูดให้น้อยกว่าที่จำเป็นฟังและสังเกตผู้อื่นให้ดีครับคำพูดครับปากและลิ้นคือสิ่งที่ควบคุมได้ยากมากเมื่อเราใช้มันมากเกินไปมันจะพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดเมื่อเราใช้ไปมากกว่านั้นปากและลิ้นจะพูดในสิ่งที่เป็นอันตรายต่อตัวเราเองฉะนั้นครับขอให้ท่านระวังอวัยวะส่วนนี้มันไม่เคยเชื่องเราอาจจะคิดว่าเราเป็นนายของมันแต่ในบางครั้งเจ้าอวัยวะนี้อาจจะเป็นนายของเรานี่คือความดาร์กของข้อนี้ครับผมจะอธิบายส่วนนี้ก่อนในตำราพิชัยสงครามครับท่านซุนวูเขาบอกเลยว่าแม่ทัพที่ยอดเยี่ยมจะไม่เผยแพร่ความลับโดยไม่จำเป็นจะไม่พูดเยอะจนเกินไปจะพูดในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นเพราะเมื่อแม่ทัพพูดเยอะพูดโดยที่ไม่มีสติเขาอาจจะแพร่งพรายความลับของบ้านเมืองแล้วบ้านเมืองอาจจะเกิดจากหายนะเพียงเพราะคำพูดของคนคนนั้นนี่คือความอันตรายของคำพูดครับ
ซึ่งหากทุกท่านมีโอกาสได้อ่านข้อนี้ครับคุณโรเบิร์ตกรีนเขาจะเขียนไว้เลยว่า when you are trying to impress people with words the more you say the more common you appear อย่าพยายามทำให้ผู้อื่นประทับใจด้วยคำพูดยิ่งคุณพูดเยอะคุณจะยิ่งดูเหมือนคนธรรมดามากขึ้นการกระทำของท่านต่างหากที่จะทำให้คนเชื่อมั่นในตัวท่านหากท่านยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ต้องพูดเพราะยิ่งท่านพูดท่านจะยิ่งไม่ได้แสดงอะไรออกมาเลยนี่คือกฎข้อที่2ที่ผมนำมาให้ครับพูดให้น้อยกว่าที่จำเป็นฟังและสังเกตให้เยอะตรงนี้เราจะมาดูกันแล้วมันมีข้อย้อนแย้งหรือบางสถานการณ์ที่เราต้องพูดเยอะหรือเปล่ามีครับข้อนี้มี reversal คุณโรเบิร์ตกรีนเขาบอกไว้ว่าการพูดให้น้อยแน่นอนเป็นสิ่งที่สำคัญการฟังให้เยอะก็เป็นการเรียนรู้ที่ดีแต่ในบางช่วงเวลาเมื่อท่านรู้แล้วว่าช่วงเวลานี้แหละที่ท่านจำเป็นต้องพูดท่านจำเป็นจะต้องเฉิดฉายแล้วก็ขอให้พูดออกไปฝึกการสื่อสารด้วยการพูดไว้เสมอเพียงแค่ว่าท่านอย่าเผลอพูดมากเกินไปในช่วงเวลาที่ไม่ควรพูดเท่านั้นเองแต่ข้อนี้ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามนุษย์ครับจะรู้สึกดีเวลาที่ได้พูดฉะนั้นท่านจะเห็นคนพูดมากในชีวิตเยอะนิดนึงแต่จะเห็นคนที่ฟังเก่งในชีวิตน้อยมากเลยถ้าท่านฟังเก่งท่านกำลังกลายเป็นนักเรียนรู้ท่านกำลังกลายเป็นนักสังเกตเมื่อเราเรียนรู้เราจะกล้าตั้งคำถามจากการฟังของเราฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวครับ always say less than necessary ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่3ที่ผมนำมาให้ so much depends on reputation guard it with your life อำนาจของท่านอิงอยู่กับชื่อเสียงปกป้องสิ่งนั้นด้วยชีวิตครับในเรื่องของอำนาจความสำเร็จความมั่งคั่งในชีวิตชื่อเสียงเป็นทรัพย์สินที่สำคัญมากครับผมอาจจะบอกได้แบบนี้เลยชื่อเสียงเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่ชื่อเสียงจะดึงดูดความมั่งคั่งและความสำเร็จในชีวิตมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเดี๋ยววันหนึ่งคุณผู้ฟังก็จะมีชื่อเสียงท่านก็จะมีความสำเร็จตรงนี้คุณโรเบิร์ตกรีนบอกเลยว่าหากท่านไม่เรียนรู้ที่จะรักษาชื่อเสียงนั้นจะกลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ในชีวิตของท่านครับคุณผู้ฟังน่าจะเคยเห็นเคสสตั๊ดดี้ที่ครั้งหนึ่งคนคนหนึ่งมีชื่อเสียงมากเลยแต่ชื่อเสียงนั้นกลับพังทลายได้ภายในชั่วข้ามคืนจากการกระทำที่ผิดพลาดของคนคนนั้นมันไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับผมชอบประโยคนึงของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ชื่อเสียงท่านอาจจำเป็นต้องใช้เวลาสร้างมัน5 ปีแต่มันสามารถถูกทำลายได้ภายใน5 วินาทีครับนี่คือความเปราะบางของชื่อเสียงแต่ชื่อเสียงมีความสำคัญกับชีวิตของเราครับผมจะนำโค้ดของกฎข้อนี้มาให้ครับ Reputation is the cornerstone of power. Through reputation alone, you can intimidate and win. ชื่อเสียงเปรียบเสมือนก้อนหินที่ล้ำค่าในชีวิตของท่านเพียงแค่ชื่อเสียงนี้ก็สามารถเพิ่มแนวโน้มความสำเร็จและชัยชนะให้ท่านโดยไม่รู้ตัวและมีอีกส่วนหนึ่งหากท่านอยากจะโจมตีใครแล้วให้เกิดผลลัพธ์โจมตีไปที่ชื่อเสียงของคนคนนั้นแต่ระวังจะกระทำมากเกินไปเพราะถ้าหากท่านทำมากเกินความเสียหายอาจจะตกมาอยู่ที่ท่านเองผมสามารถเอาตำราพิชัยสงครามมาเปรียบเทียบกับตรงนี้ได้ก็คือในกฎสุดท้ายของตำราพิชัยสงครามของท่านซุนวูคือการใช้ไฟในยุคสมัยของตำราพิชัยสงครามการที่จะทำลายกองทัพให้ย่อยยับอาจจะเป็นต้องใช้ไฟแต่ในทุกวันนี้เปลี่ยนจากไฟเป็นการทำลายชื่อเสียงเห็นไหมครับมันเปลี่ยนไปแค่บริบทแต่แก่นอำนาจของมันก็ยังถูกใช้มาจนถึงทุกวันนี้นี่คือกฎข้อที่3 so much depend on reputation อำนาจหลายอย่างของท่านอิงอยู่กับชื่อเสียงรักษามันด้วยชีวิตต่อไปจะเป็นกฎข้อที่4ที่ผมนำมาให้ครับ never put too much trust in your friends learn to use the enemy อย่าลงเชื่อใจคนใกล้ตัวมากจนเกินไปสารสัมพันธ์กับศัตรูเสียและดูแลอริของท่านให้ดีกฎข้อนี้จริงๆแล้วบางท่านอาจจะเห็นตรงกันบางท่านอาจจะรู้สึกว่ามันจะจริงหรือเปล่าผมจะอธิบายตรงนี้ก่อนอย่าเชื่อใจเพื่อนของท่านมากเกินไปเพราะปัญหาหลายอย่างในชีวิตของท่านมักจะมาจากคนใกล้ตัวไม่ได้มาจากศัตรูอันนี้ทุกท่านลองคิดดูว่ามันจริงมากแค่ไหนแต่ผมจะนำเรื่องราวหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับการเอาศัตรูมาเป็นมิตรอาจเป็นผลดีผมจะนำเรื่องราวของอดีตประธานาธิบดีอับราฮัมลิงคอล์นครับอดีตผู้นำที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาอับราฮัมลิงคอล์นครับในตอนที่เขาได้ขึ้นเป็นตำแหน่งประธานาธิบดีต้องบอกว่าในยุคนั้นเป็นยุคซีวิลวอร์ของอเมริกาครับเป็นยุคที่เป็นสงครามที่หนักที่สุดของทวีปอเมริกาแล้วในตอนนั้นครับต้องบอกก่อนว่าประเทศอเมริกาไม่ได้สงบสุขเหมือนทุกวันนี้นะครับในตอนนั้นจะมีการแบ่งอยู่2ฝั่งครับอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้อเมริกาเหนือมีจุดยืนที่ว่าเราจะยกเลิกทาสแต่อเมริกาใต้มีจุดยืนที่ว่าเราจะยึดระบบทาสเราจะยึดระบบนี้ไว้
ก็เลยเกิดการปะทะเป็นสงครามกลางเมืองครับมีการสูญเสียเยอะมากแต่ท้ายที่สุดแล้วอับราฮัมลินคอล์นก็ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีในช่วงนั้นซึ่งจะต้องจัดการปัญหานี้เป็นปัญหาที่ใหญ่มากสิ่งหนึ่งที่อับราฮัมลินคอล์นทำแล้วสามารถชนะใจคนทุกฝ่ายได้ก็คือตอนที่อับราฮัมขึ้นตำแหน่งครับเขาเอาผู้นำของฝ่ายใต้นะครับต้องบอกกันว่าอับราฮัมลินคอล์นอยู่ฝ่ายเหนือนะครับต้องการยกเลิกทาสอับราฮัมลินคอล์นไปติดต่อกับผู้นำฝ่ายใต้แล้วบอกว่าเราอยากให้ท่านมาอยู่ในสภาด้วยกันเพื่อที่เราจะบริหารบ้านเมืองด้วยกันแล้วต้องบอกเลยว่าในตอนนั้นครับความขัดแย้งระหว่างสองฝ่ายตึงเครียดมากแต่อับราฮัมลินคอล์นไปติดต่อศัตรูแล้วก็บอกว่าเราอยากให้คุณมาอยู่ฝ่ายเรามาช่วยบริหารบ้านเมืองกันเราจะนำพาประเทศนี้ไปสู่ความสงบแน่นอนครับอับราฮัมลินคอล์นพิชิตใจข้าศึกได้พิชิตใจศัตรูได้ศัตรูก็รู้สึกว่าเชื่อใจผู้ชายคนนี้ทีนี้ครับพอศัตรูมาเป็นมิตรของอับราฮัมลินคอล์นศัตรูก็จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรหลายอย่างมากที่ว่าโอเคเราจะร่วมมือกับท่านเราจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นว่าเราสามารถพึ่งพาได้เรามีความปรารถนาที่จะนำพาอเมริกาไปสู่ชัยชนะเช่นกันและท้ายที่สุดครับด้วยความเป็นผู้นำของอับราฮัมลินคอล์นก็สามารถทำให้ซีฟิวอร์หรือสงครามกลางเมืองในสหรัฐยุติลงได้และการเลิกทาสก็เกิดขึ้นตั้งแต่นั้นมาถึงแม้ชายคนนี้จะถูกสังหารหลังจากนั้นครับแต่เขาก็ทิ้งอะไรหลายอย่างไว้กับโลกมากระบบการยกเลิกทาสเกิดขึ้นในช่วงนั้นแหละครับแล้วก็ส่งอิทธิพลให้กับคนทั้งโลกตั้งแต่นั้นมานี่คือเรื่องราวส่วนหนึ่งจากการนำศัตรูมาเป็นมิตรครับในบางครั้งศัตรูที่ท่านมีอยู่ในชีวิตอาจจะกลายเป็นมิตรแท้โดยที่ท่านไม่รู้ตัวเพียงแค่ท่านอาจต้องไปเชื้อเชิญให้เขาเข้ามาร่วมมือกับท่านส่วนถ้าพูดถึงการหักหลังระหว่างมิตรหรือระหว่างเพื่อนอันนี้ผมว่าเคสสตั๊ดดี้จะเจอเยอะมากโดยเฉพาะในทางประวัติศาสตร์ผู้นำหลายท่านครับผู้นำที่อยู่ในมหาอำนาจในยุคนั้นหลายครั้งถูกแทงข้างหลังจากเพื่อนตัวเองเราจะเรียกภาษานั้นว่า backstab ครับเขาถูกเพื่อนของเขาเนี่ยแหละครับหักหลังแล้วกลายเป็นว่าเพื่อนของเขายึดอำนาจยึดเมืองยึดทุกอย่างเลยแถมเพื่อนของเขาก็ยังให้มหาอำนาจคนนั้นถูกตัดสินประหารนี่คือเคสสตั๊ดดี้ที่ผมได้อ่านเจอนะครับซึ่งอาจจะบอกได้ว่าไม่ได้มีแค่เคสสตั๊ดดี้เดียวด้วยแต่แก่นใจความสำคัญของข้อนี้ก็คือระวังเพื่อนของท่านเพราะเพื่อนของท่านจะรู้ข้อมูลของท่านมากกว่าศัตรูซะอีกหากเขาจะต้องการยึดอำนาจของท่านเขาก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายโดยที่ท่านไม่รู้ตัวด้วยซ้ำผมจะนำโค้ดข้อนี้มาให้ครับ Be wary of friends they will betray you more quickly for they are easily aroused to envy ระวังเพื่อนของท่านให้ดีเพราะเขาสามารถทรยศท่านได้อย่างรวดเร็วความอิจฉาความไม่มั่นคงในตัวเองมีอยู่ในตัวทุกคนโดยเฉพาะกับคนที่ใกล้ชิดท่านระวังสิ่งนี้สำหรับข้อนี้ครับจริงๆก็มีกฎอันย้อนแย้งที่คุณโรเบิร์ตกรีนก็เขียนใช่อยู่ระวังเพื่อนของท่านและก็เรียนรู้เอาศัตรูมาให้เป็นแต่อย่าลืมว่าความสำเร็จของท่านก็จำเป็นต้องพึ่งพาเพื่อนเช่นกันการทำธุรกิจต้องใช้คอนเนคชั่นการทำสงครามก็ต้องมีพันธมิตรเพียงแค่ท่านจะต้องดูแลเพื่อนให้ดีระวังอย่าเปิดช่องโหว่ให้เขามาทิ่มแทงท่านหรือหากท่านจะเชื่อใจใครก็ตามขอให้แน่ใจว่าท่านสังเกตคนมาอย่างดีแล้วอย่าเรียบเชื่อใจเพียงเพราะว่าเขาแสดงด้านดีของตัวเองออกมาให้ท่านเห็นเพียงอย่างเดียวมันต้องใช้เวลาครับฉะนั้นผมคิดถึงประโยคนี้เลยระยะทางจะพิสูจน์ม้าการเวลาจะพิสูจน์คนอย่าเพิ่งเชื่อใจใครถ้าท่านยังไม่ได้ใช้เวลาเรียนรู้คนคนนั้นให้มากพอนี่คือกฎข้อที่4ครับต่อไปผมจะพูดถึงกฎข้อที่5ของหนังสือเล่มนี้ที่ผมนำมาให้ Win through your action never through arguments จงชนะด้วยการกระทำอย่าได้ไปโต้เถียงกับใครเพราะคำพูดจากการโต้เถียงคือคำพูดที่ไร้ราคาที่สุดแต่ผลลัพธ์ความสำเร็จจากการกระทำคือคำพูดที่เด็ดขาดที่สุดครับข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ตรงตัวแต่มีความลึกซึ้งหลายครั้งเวลาเรามีความฝันเรามีเป้าหมายสิ่งแรกที่เราทำก็คือเราไปโต้เถียงก่อนว่าสิ่งที่เราฝันเนี่ยมันถูกต้องนะมันควรจะเป็นแบบนี้แต่หลายครั้งพอเราไปโต้เถียงเราไม่ได้ความเชื่อใจอะไรจากใครเลยมันกลายเป็นว่าเราเสียเวลาเราเสียพลังงานแถมเรายังเสียความรู้สึกด้วยแต่ครับหากเราเปลี่ยนการโต้เถียงในลำดับแรกเปลี่ยนเป็นการกระทำก่อนเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ก่อนเมื่อนั้นท่านอาจจะไม่ต้องโต้เถียงกับใครเลยเพราะความสำเร็จมันเด็ดขาดในตัวมันเองอยู่แล้วครับพอถึงตรงนี้ผมจะนำเรื่องราวหนึ่งในประวัติศาสตร์มาเล่าให้กับทุกท่านฟังในช่วงหนึ่งครับปี 1502 ไมเคิลแองเจโลครับอาจจะบอกได้ว่าเป็นทั้งศิลปินเป็นจิตรกรแล้วก็สถาปนิกด้วยในตอนนั้นไมเคิลแองเจโลครับได้รับหน้าที่ให้ทำรูปปั้นรูปหนึ่งให้กับโซเดลินีผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าในตอนนั้นครับไมเคิลแองเจโลทำรูปปั้นเสร็จแล้วโซเดลินีก็เดินเข้ามาใน
วิหารนั้นแล้วก็รับชมรูปปั้นของตัวเองที่นี่ครับโซเดเรนีที่เป็นนายของไมเคิลแองเจโลก็บอกว่ารูปปั้นที่ท่านปั้นเนี่ยมันสวยมากเลยนะแต่มันติดอยู่อย่างเดียวจมูกมันใหญ่ไปหน่อยท่านพอจะแก้ไขให้ได้บ้างหรือเปล่าสิ่งแรกที่ผุดขึ้นมาในความคิดของคุณไมเคิลแองเจโลตอนนั้นรูปปั้นนี้มันก็สวยมากแล้วนะและถ้าจะแก้จมูกเนี่ยมันอาจจะต้องแก้ทั้งโครงหน้าเลยแล้วมันก็ไม่ได้แก้ง่ายๆด้วยแต่ครับไมเคิลแองเจโลไม่ได้โต้เถียงครับสิ่งที่ไมเคิลแองเจโลทำก็คือเขาเดินไปแล้วบอกว่าได้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้จมูกเล็กลงเขาทำแบบนี้ครับเขาเดินไปใกล้ๆรูปปั้นแล้วก็หยิบผงทรายที่อยู่ใต้รูปปั้นครับเพราะว่ารูปปั้นยังไม่เสร็จก็จะมีผงทรายอยู่ข้างล่างเขาหยิบผงทรายแล้วก็ตัวเจาะรูปปั้นขึ้นไปที่จมูกไมเคิลแองเจโลทำท่าเจาะจมูกครับแต่ครับเขาไม่ได้เจาะจริงเขาค่อยๆปล่อยทรายในมือครับค่อยๆไหลลงมาทำราวกับว่าจมูกถูกเจาะถูกลดทอนขนาดลงโซเดเรนีพอใจครับไมเคิลแองเจโลไม่ได้ทำอะไรเลยจมูกจริงๆก็เท่าเดิมแต่ไมเคิลแองเจโลบอกว่าท่านโซเดเรนีท่านมาดูใกล้ๆสิผมทำจมูกให้เล็กลงแล้วท่านชอบหรือไม่โซเดเรนีพอใจมากเลยครับแล้วก็บอกว่าสมบูรณ์แบบไมเคิลแองเจโลรู้อยู่แก่ใจครับจริงๆจมูกโครงหน้ามันดีอยู่แล้วในตัวรูปปั้นและเพียงแค่เรียกให้โซเดเรนีครับมายืนใกล้รูปปั้นมากกว่านี้จมูกมันก็จะดูเล็กลงไมเคิลแองเจโลรู้แบบนี้ครับโซเดเรนีเป็นชายคนหนึ่งที่มีอำนาจมากมีอำนาจถึงขนาดที่ว่าจะสร้างรูปปั้นในมหาวิหารและการที่จะไปโต้เถียงกับคนมีอำนาจเช่นนี้เขาก็จะไม่ฟังเพราะต่างคนต่างก็จะมีอีโก้ฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือชนะด้วยการกระทำโดยที่ไม่ต้องโต้เถียงนี่คือเรื่องราวจากไมเคิลแองเจโลนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวนี้มาก่อนฉะนั้นข้อนี้เรียบง่ายและตรงตัวครับ Never argue in society nothing must be discussed give only result อย่าได้ไปโต้เถียงกับใครเด็ดขาดในสังคมในธรรมชาติความเป็นมนุษย์ยิ่งไปโต้เถียงยิ่งไร้ประโยชน์มีเพียงแค่ผลลัพธ์เท่านั้นที่ท่านต้องทำให้เขาเห็นผมชอบข้อนี้ครับถามว่าข้อนี้มีกฎอันย้อนแย้งที่คุณโรเบิร์ตกรีนได้เขียนไหมคุณโรเบิร์ตกรีนบอกเลยว่าเอาชนะด้วยการกระทำเสียก่อนไม่มีข้อโต้แย้งใดๆนี่คือกฎที่จริงที่สุดครับต่อไปผมจะพาทุกท่านมาที่กฎข้อที่6นะครับผมได้เขียนไว้ในไดอารี่ Infection avoid the unhappy and unlucky people ระวังมนุษย์ผู้โชคร้ายเพราะเขาอาจจะนำภัยหรือหายนะมาให้ท่านด้วยก็ได้ข้อนี้เขาบอกไว้เลยว่าในชีวิตของเราครับความสัมพันธ์รอบตัวไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นคนที่ดีไม่ใช่ทุกคนที่จะนำพาโชคดีมาให้ท่านแต่ครับเมื่อใดก็ตามหากท่านพาตัวเองไปอยู่กับกลุ่มคนที่โชคร้ายท็อกซิกพูดแต่เรื่องหายนะท่านก็จะเจอความโชคร้ายนั้นด้วยทีนี้ผมก็จะถามคำถามง่ายๆคุณผู้ฟังอยากให้ชีวิตของตัวเองโชคดีหรือโชคร้ายครับผมเชื่อว่าทุกคนอยากให้ชีวิตตัวเองโชคดีท่านก็ต้องพาตัวเองไปที่คนที่มีความสุขคนที่มีเป้าหมายชีวิตคนที่เรียกร้องหรือดึงดูดความโชคดีนั่นแหละครับคือคนที่ท่านควรจะเอาเข้ามาสำหรับข้อนี้ครับคุณโรเบิร์ตกรีนเขาบอกเลยว่าไม่มีข้อโต้แย้งใดๆหากท่านอยากจะมีความสำเร็จมีความสุขในชีวิตท่านก็ต้องรายล้อมไปด้วยกลุ่มคนเหล่านั้นไม่มีข้อโต้แย้งสำหรับกฎข้อนี้ครับต่อไปผมจะพาทุกท่านมาที่กฎข้อที่7ครับ Use selective honesty and generosity to disarm people ความถ่อมตัวคืออาวุธลับแห่งการพิชิตคนครับในข้อนี้คุณโรเบิร์ตกรีนเขาอธิบายว่าหากท่านอยากจะพิชิตใจใครท่านก็จะต้องเปิดใจรับฟังเขาท่านก็จะต้องทำตัวเป็นคนที่จริงใจแล้วก็เป็นคนถ่อมตัวท่านถึงจะสามารถได้ความเชื่อใจมาจากผู้อื่นหากท่านทำตัวหยิ่งพยองลำพองใจหากท่านไม่ถ่อมตัวและท่านพยายามแสดงความแข็งกร้าวของตัวเองตลอดเวลาท่านอาจจะเป็นคนที่เก่งจริงแต่ท่านจะไม่ได้ความร่วมมือและความเชื่อใจจากใครเลยและอำนาจของท่านก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงฉะนั้นครับอาจจะบอกได้เลยว่าหากเราต้องการพิชิตคนความถ่อมตัวความจริงใจเป็นเครื่องมือครับเป็นเครื่องมือที่สามารถลดการ์ดหรือลดความระแวดระวังของมนุษย์ได้ใช้ในทางที่ถูกต้องผมว่าจริงๆเอาไปใช้ในทางด้านบวกได้นะครับหากเราอยากจะสานสัมพันธ์กับใครความถ่อมตัวความจริงใจเป็นเรื่องที่ดีครับและผมเชื่อว่าทุกท่านเคยถูกสอนมาตั้งแต่เด็กๆในเรื่องนี้ซึ่งคุณโรเบิร์ตกรีนก็ยังบอกอีกว่าท่านจะเอาไปใช้ในทางไหนก็ได้แต่ควรเอาไปใช้ในทางที่ถูกหากอยากทำความรู้จักหากอยากจะสานสัมพันธ์กับใครก็จงจริงใจแต่หากท่านอยากจะนำไปใช้ในการเอาชนะคนสมมุติผมจะยกตัวอย่างถึงบริบทสงครามแม่ทัพที่แซงถ่อมตัวย่อมได้รับชัยชนะแม่ทัพที่แกล้งรู้น้อยย่อมได้รับชัยชนะแม่ทัพที่ไม่แสดงความยโสโอหังย่อมได้รับชัยชนะ
นั่นคือความจริงครับพอถึงตรงนี้ผมจะยกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มาให้ครับผมพูดชื่อนี้ปุ๊บทุกท่านรู้จักเลยม้าไม้เมืองทรอยครับผมเชื่อว่าทุกท่านรู้จักผมจะเล่าเรื่องราวม้าไม้เมืองทรอยทุกท่านฟังนะครับม้าไม้เมืองทรอยมาจากตำนานเรื่องราวของสงครามกรุงทรอยครับหรือโทรจันวอร์สงครามม้าไม้เป็นการสู้รบระหว่างกองทัพของชาวกรีกและกองทัพของชาวทรอยหรือชาวโทรจันชนวนเหตุของสงครามครับเกิดจากการที่เจ้าชายปารีสแห่งทรอยไปลักพาตัวเจ้าหญิงเฮเลนซึ่งเป็นชายาของพระเจ้าเมเนลาอุสครับซึ่งในตอนนั้นมีการสู้รบมาเป็นเวลา10ปีมีการเสียเลือดเสียเนื้อเสียทรัพยากรไปโดยเปล่าประโยชน์ถึง10ปีครับทีนี้ก็เลยมีการคิดอุบายขึ้นมาในตอนนั้นกองทัพกรีกวางแผนที่จะเข้าตีกรุงทรอยโดยการออกอุบายครับสร้างม้าไม้จำลองที่มีขนาดใหญ่มากใหญ่ถึงขนาดที่ว่าสามารถใส่กองทัพได้ถึง1กองร้อยหรือ1กองพันเข้าไปแล้วทีนี้ครับชาวกรีกก็เอาม้าไม้แหละครับไปตั้งไว้ที่หน้าประตูของเมืองทรอยเลยชาวเมืองทรอยเห็นดังนั้นก็หยิ่งพยองเลยครับแล้วก็บอกว่าเห็นไหมชาวกรีกยอมแพ้แล้วยอมส่งของมาบูรณาการให้เราจะต้องรับไว้แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้พอชาวทรอยจะเอาม้าเข้าไปครับมันใหญ่เกินประตูครับชาวทรอยก็เลยคิดว่าโอเคไม่เป็นไรงั้นเราพังประตูทิ้งก่อนม้าไม้ก็เลยเข้ามาในเมืองแล้วตกดึกยามที่ทุกคนกำลังหลับไหลเป็นยามเงียบสงัดทหารที่อยู่ในม้าไม้ครับก็กรูออกมากลางเมืองฆ่าประชาชนฆ่าทหารโดยที่ชาวทรอยรับมือไม่ได้เลยทุกท่านเห็นอะไรไหมครับชาวกรีกครับส่งม้าไม้ตัวนี้เปรียบเสมือนเป็นการแสดงความถ่อมตัวแต่ชาวทรอยครับกลับหลงกลนี้ก็เลยปล่อยให้ม้าไม้และทหารที่อยู่ในม้าไม้นั้นเข้ามาในเมืองโดยไม่รู้ตัวนี่คือเรื่องราวความเป็นมาของม้าไม้เมืองทรอยครับในสงครามโทรจันข้อนี้คุณโรเบิร์ตกรีนก็เลยได้บอกเลยว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้เราก็ยังใช้กลยุทธ์นี้กันอยู่บางคนอาจจะให้บางสิ่งบางอย่างกับท่านแต่หวังผลตอบแทนโดยที่ท่านไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรมนุษย์ก็ยังยึดติดอยู่กับนิสัยนี้อยู่ตลอดเวลาฉะนั้นความถ่อมตัวและความจริงใจบางคนอาจจะใช้เป็นอาวุธกับท่านก็ได้หรือบางครั้งท่านเองนั่นแหละที่อาจจะใช้สิ่งนี้เป็นอาวุธแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามความถ่อมตัวและความจริงใจควรเกิดขึ้นจากใจของท่านจริงๆและท่านจะได้ความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมรวมไปถึงมิตรภาพที่ดีแห่งชีวิตครับนี่คือกฎข้อที่7ครับความถ่อมตัวอาจเป็นอาวุธลับเพื่อที่จะพิชิตใจคนต่อไปจะเป็นข้อที่8 when asking for help appeal to people's self-interest first never to their mercy or gratitude สื่อความปรารถนาของผู้อื่นก่อนความปรารถนาของตนผู้คนสนใจแต่เรื่องของตัวเองในข้อนี้ครับผมสามารถอธิบายได้ในรูปแบบหนึ่งก็คือทุกคนบนโลกครับไม่มีใครสนใจเราครับมีแต่เราสนใจตัวเองทุกคนต่างมีปัญหาต่างมีเป้าหมายเป็นของตัวเองดังนั้นเมื่อถึงจุดหนึ่งเราอาจจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือวิธีการที่จะขอความช่วยเหลือได้ดีที่สุดก็คือมุ่งเป้าความสนใจไปที่ความต้องการของคนคนนั้นและเมื่อเราสามารถสื่อความปรารถนาของเขาออกมาได้ก่อนเขาจะอยากลงมือมาช่วยเราเองนี่คือธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ก็ว่าได้ครับผมสามารถพูดในถึงแง่มุมของธุรกิจในแง่ของธุรกิจครับการที่เราจะขายอะไรให้กับใครก็ตามเราก็ต้องรู้ก่อนลูกค้าเราเป็นใครลูกค้าเรามีความสนใจในเรื่องอะไรหากผมอยากจะขายอะไรก็ตามแต่ผมยังตอบไม่ได้เลยว่าคนที่ผมจะไปขายเขาสนใจอะไรต่อให้ผมจะพูดดีขนาดไหนต่อให้โปรดักต์ผมจะดีขนาดไหนมันก็ไม่มีประโยชน์ครับเพราะผมไม่รับรู้ความต้องการของคนอื่นก่อนฉะนั้นในแง่ของการทำงานครอบครัวหรือแม้แต่การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จหากท่านสามารถรับรู้ความสนใจของผู้คนได้ก่อนไม่ว่าท่านจะทำอะไรหลังจากนั้นความสำเร็จมันก็มีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นหากท่านต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการผลประโยชน์จากผู้อื่นจงใส่ใจผลประโยชน์ของอีกฝ่ายก่อนและพวกเขาจะรับฟังความปรารถนาของท่านเท่านั้นเลยครับฉะนั้นข้อนี้ผมขอนำโค้ดหนึ่งมาให้ The shortest and best way to make your fortune is to let people see clearly that it's in their interest to promote youวิธีการที่ดีที่สุดที่จะทำให้ท่านได้รับการโปรโมทก็คือทำให้เขาเห็นผลประโยชน์จากการโปรโมทท่านก่อนและเดี๋ยวเขาจะลงมือทำสิ่งนั้นนี่คือกฎข้อที่8ที่ผมนำมาให้กฎข้อที่9 Know who you are dealing with don't offend the wrong person ในข้อนี้หากทุกท่านมีโอกาสได้อ่านผมอาจจะบอกได้เลยว่าเป็นกฎที่สำคัญมากเพราะมันอาจจะมีผลกับชีวิตของท่านจงรู้ว่าท่านกำลังเล่นอยู่กับใครอย่าปรนนิบัติกับราชาทัดเทียมกับยาจกเด็ดขาดคุณโรเบิร์ตกรีนเขาบอกไว้เลยว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรปฏิบัติกับทุกคนแบบเท่าเทียมกัน
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจเพราะเขาอาจจะชี้เป็นชี้ตายตัวท่านได้คุณโรเบิร์ตกรีนเขาบอกว่าหากท่านไปปฏิบัติกับราชาทัดเทียมกับยาจกท่านอาจจะตายโดยไม่รู้ตัวนั่นคือความจริงครับสำหรับคนที่เขามีอำนาจจริงๆแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเราควรปฏิบัติกับคนที่ต่ำกว่าในทางที่ไม่ดีไม่ใช่เลยครับเพียงแต่ว่าเราแค่ต้องรู้ว่าในตอนนี้เรากำลังปฏิบัติหรือมีความสัมพันธ์อยู่กับใครท่านจะต้องรู้ให้ได้คนบางคนดูเหมือนไม่มีอะไรแต่แท้จริงเขาอาจจะกุมอำนาจหรือความลับบางอย่างอยู่ก็ได้เราไม่มีทางรู้เลยคนที่เรากำลังพูดคุยอยู่ตอนนี้เขาอาจจะรู้อะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ซึ่งนั่นแหละครับคือประเด็นสำคัญของกฎข้อนี้ฉะนั้นครับสิ่งหนึ่งที่ผมตกผลึกได้ก็คือการรู้ชนชั้นทางสังคมการใช้ภาษาที่มีระดับอาจเป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะศึกษาเอาไว้หรือในบางครั้งครับแต่ละคนตอบสนองกับแผนการแตกต่างกันไปบางคนชอบสิ่งนั้นบางคนชอบสิ่งนี้ถ้าท่านรู้ว่าอะไรที่จะ engage หรือสะท้อนตัวตนอีกฝ่ายได้มันก็เป็นเรื่องที่ดีกว่าในการรบก็เช่นกันครับในแต่ละกองทัพก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยไม่เหมือนกันท่านซุนวูก็เลยบอกไว้เลยว่าเราจึงต้องเรียนรู้เขาเรียนรู้เราตลอดเวลาเราจะใช้กลยุทธ์เดิมๆไปทำศึกใหม่ๆไม่ได้เด็ดขาดเพราะเดี๋ยวท่านนั่นแหละจะแพ้นี่คือบทเรียนจากข้อนี้ครับ know who you are dealing with จงรู้ว่าท่านเล่นอยู่กับใครต่อไปจะเป็นกฎข้อที่10 play a sucker to catch a sucker seem dumber than your mark ผู้แซงไม่รู้คือผู้ฉลาดทำตัวให้รู้น้อยกว่าความเป็นจริงเสมอและท่านจะได้รู้อะไรบางอย่างจากผู้คนข้อนี้หากให้ผมพูดง่ายๆเลยก็คือคนที่แกล้งโง่ไม่ใช่คนโง่เพราะคนแกล้งโง่แท้จริงอาจจะเป็นคนฉลาดครับหลายครั้งคนที่แกล้งโง่สามารถได้ข้อมูลบางอย่างโดยที่เขาไม่ต้องพูดหรือไม่ต้องแสดงความรู้อะไรออกมาเลยคุณโรเบิร์ตกรีนให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ครับเพราะหลายครั้งเมื่อเราพูดมากเกินไปมันจะไปเชื่อมโยงกับกฎข้อที่แล้วหากเราพูดเยอะหากเราแสดงความรู้ของเราออกมาตลอดเวลาเราจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยแต่เมื่อใดก็ตามเราลองเทน้ำในแก้วออกลองทำตัวเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลยผู้อื่นจะสบายใจมากขึ้นเพราะเขาไม่ได้รับรู้ถึงอีโก้หรือความหยิ่งยโสของเราเขาก็จะกล้าพูดคุยกับเราเขาก็จะกล้าบอกความลับบางอย่างกับเราฉะนั้นการแกล้งโง่ไม่ใช่การโง่จริงๆครับแต่มันคือการฉลาดมากกว่าหากผมนำความศาสตร์มืดของหนังสือเล่มนี้มาพูดก็คือ no one's like feeling stupider than the next person the trick then is to make your victim feel smart ไม่มีใครชอบความรู้สึกไม่รู้หรือไม่มีใครชอบความรู้สึกด้อยกว่าผู้อื่นดังนั้นทริคง่ายๆเลยก็คือท่านก็แค่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าตัวเองฉลาดและเขาจะไว้ใจท่านโดยที่ไม่รู้ตัวเลยแต่คุณโรเบิร์ตกรีนก็ยังได้เสริมต่อว่าแต่อย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลาที่ท่านต้องแสดงความฉลาดหรือแสดงความเด่นออกมาก็ขอให้ลงมือแสดงออกมาเลยอย่าได้เก็บเอาไว้เพียงแค่ว่าท่านต้องรู้ว่าเมื่อไหร่และอย่างไรเท่านั้นเองครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่11 use the surrender tactics บางครั้งบางคราวท่านต้องยอมแพ้ให้เป็นความดื้อรั้นอาจนำไปสู่หายนะครับในข้อนี้ครับคุณโรเบิร์ตกรีนบอกไว้เลยว่าความล้มเหลวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในบางครั้งแต่ในบางครั้งการที่เรายังฝืนดื้อรั้นเพื่อที่จะเดินหน้าต่ออาจจะกลายเป็นการสร้างหายนะให้เพิ่มมากขึ้นก็ได้ไม่มีใครรู้ในทางกลับกันเรียนรู้ที่จะถอยออกมาแล้วก็กลับมา recovery หรือกลับมาฟื้นฟูตัวเองอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่าก็ได้เพราะการยอมแพ้หรือการถอยออกมาจะทำให้ท่านมีเวลาได้กลับมาคิดมีเวลาได้กลับมาวางแผนใหม่ในการทำสิ่งใหญ่ๆในชีวิตครับแน่นอนความล้มเหลวเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องเจอแน่ๆแต่บางครั้งเมื่อเจอความล้มเหลวการยอมแพ้ชั่วคราวก่อนเพื่อมาวางแผนใหม่อาจจะเป็นทางเลือกที่ดี 1. ท่านไม่ต้องเสียทรัพยากรเพิ่ม 2. ท่านมีเวลาได้กลับมาทบทวนแผนใหม่และ 3. ท่านได้กลับมาฟื้นฟูบาดแผลที่ท่านได้รับแต่ถ้าท่านฝืนดันทุรังไปต่อท่านอาจจะไม่ได้ฟื้นฟูอะไรกลับมาเลยแล้วมันจะกลายเป็นเสียมันทำให้ผมนึกถึงประโยคนึงก็คือ sunk cost fallacy ครับเวลาเราลงทุนอะไรบางทีก็ต้องตัดขาดทุนให้เป็นเพราะถ้ายังฝืนลงไปท่านอาจจะเสียหนักกว่าเดิมและส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือการยอมแพ้ชั่วคราวหรือการถอยออกมาก่อนไม่ใช่การล้มเลิกนะครับไม่ใช่การยอมแพ้จริงๆเพียงเป็นแค่การขอเวลานอกเพื่อที่จะได้กลับมาฟื้นฟูเท่านั้นเองแต่ศิลปะอยู่ตรงนี้ครับบางครั้งท่านก็ต้องรู้ว่าโอเคครั้งนี้เพียงแค่ล้มเหลวแต่ยังไปต่อได้แต่ในบางครั้งเมื่อล้มเหลวท่านจะต้องถอยออกมาเลยซึ่งตรงนี้ผมเองก็ไม่สามารถตอบได้ว่าในบริบทไหนควรใช้กลยุทธ์อะไรอันนี้ท่านต้องเลือกเองครับแต่ผมชอบสิ่งหนึ่งที่คุณโรเบิร์ตกรีนเขาเอามาเปรียบเปรยก็คือต้นโอ๊กครับ
ต้นโอ๊กที่จะอยู่ยงคงกระพันที่สุดมักจะเป็นต้นโอ๊กที่เอ็นอ่อนไปตามลมก่อนแต่ต้นโอ๊กที่พยายามฝืนกระแสลมพยายามตั้งตรงต้นโอ๊กต้นนั้นจะถูกโค่นลงมาอย่างง่ายดายนี่คือหลักการสำหรับข้อนี้ครับ use the surrender tactics บางครั้งคราวท่านต้องยอมแพ้ให้เป็นข้อที่12 recreate yourself จงเขียนเรื่องราวของท่านเองข้อนี้ตรงตัวครับอย่าให้ใครก็ตามมาชี้นิ้วแล้วก็บอกว่าเรื่องราวในชีวิตของท่านควรจะเป็นแบบนี้เป้าหมายในชีวิตของท่านควรจะเป็นแบบนั้นไม่ควรครับเพราะท่านจะไม่มีทางสร้างอำนาจในชีวิตได้เลยถ้าท่านไม่เป็นตัวของตัวเองเราทุกคนต่างมีเอกลักษณ์มีจุดยืนเป็นของตัวเองนั่นแหละครับคือสิ่งที่ท่านควรจะเป็นมันจึงเป็นที่มาของประโยคนี้ครับ recreate yourself เขียนเรื่องราวในหนังสือชีวิตของท่านเองและข้อนี้ไม่มีข้อยกเว้นครับสร้างเรื่องราวในชีวิตด้วยตัวเองครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่13 plan all the way to the end จงมีแผนถึงตอนอวสานของเกมนี้ไม่ว่าชีวิตของท่านจะทำอะไรก็ตามโดยเฉพาะสิ่งที่ยิ่งใหญ่โดยเฉพาะเกมของอำนาจแผนการเป็นสิ่งจำเป็นครับทุกอย่างในชีวิตที่ท่านวางแผนมันจะไม่เป็นไปตามแผนแต่ท่านต้องมีแผนสั้นๆแค่นี้เลยครับเพราะเมื่อใดก็ตามที่เรามีแผนเราจะไม่ปล่อยให้ปัญหาตรงหน้ามาควบคุมเหตุการณ์ทั้งหมดเราจะรู้ว่าโอเคหากเหตุการณ์นี้เกิดปัญหาเราจะรู้จริงๆว่าผลลัพธ์สุดท้ายของเราควรจะเป็นแบบไหนเราจะไม่ปล่อยให้เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมาทำลายแผนการทั้งหมดและไม่ว่าอย่างไรก็ตามหากท่านไม่มีแผนเลยหากท่านไม่ได้วางแผน grow with the flow อย่างเดียวท่านจะจมอยู่กับปัญหาตรงหน้าเวลาเจอความเร่งด่วนนิดหน่อยท่านก็จะลงมือไปแก้เลยโดยที่ไม่ได้คิดเลยว่ามันสำคัญหรือเปล่ามันมีผลกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมากขนาดไหนถ้าเรามีแผนเราจะกำจัดปัญหานี้ออกไปอัตโนมัติครับสำหรับข้อนี้คุณโรเบิร์ตกรีนก็ได้บอกเลยว่าหากท่านอยากจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ทั้งความสำเร็จหรือเกมของอำนาจจงมีแผนการที่แจ่มชัดและยาวไกลกฎข้อนี้ไม่มีข้อยกเว้นครับกฎข้อที่14 act like king to be treated like one จงทำตัวเฉกเช่นราชาหากท่านอยากเป็นและท่านจะได้รับการปฏิบัติเฉกเช่นนั้นผมคิดถึงประโยคนึงก็คือ fake it until you make it หากท่านอยากจะเป็นคนที่สำเร็จท่านก็ต้องตอบให้ได้คนแบบนั้นคนสำเร็จแต่งตัวอย่างไรมีบุคลิกอย่างไรใช้ชีวิตจริงๆแบบไหนท่านก็ลองใช้ตามเขาครับส่วนหนึ่งที่ผมตอบได้ก็คือหากเรามองดูวิถีชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะมีวินัยกันสูงมากเราไม่สามารถรอให้เราสำเร็จแล้วมีวินัยครับแต่เราต้องเป็นคนที่มีวินัยก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งที่เป็นความจริงก็คือคนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกครับเขาจะมีกิจวัตรและนิสัยแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ถ้าหากเราใช้ชีวิตตามคนส่วนใหญ่เราจะกลายเป็นคนที่สำเร็จได้อย่างไรจริงไหมครับทุกท่านฉะนั้นลองดูเลยว่าหากท่านอยากจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเป็นคนที่สำเร็จหรือแม้แต่เป็นราชาในชีวิตท่านต้องมีวิถีชีวิตแบบไหนแล้วก็ลองสร้างวิถีชีวิตแบบนั้นดูและเมื่อท่านสามารถใช้วิถีชีวิตแบบนั้นได้โลกอาจจะปฏิบัติกับท่านราวกับว่าท่านได้สิ่งเหล่านั้นมาครอบครองแล้วนี่แหละครับ fake it until you make it และในบริบทชีวิตจริงแทบไม่ต่างกันครับหากท่านต้องการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่การเชื่อมั่นว่าท่านจะประสบความสำเร็จย่อมเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการเชื่อว่าจะล้มเหลวอย่างแน่นอนหากเราจะทำอะไรแล้วเราเชื่อว่าเราจะไม่สำเร็จเราจะล้มเหลวนั่นแหละครับคือสิ่งที่ท่านจะเจอฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวครับหากท่านอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จท่านก็ต้องใช้ชีวิตอย่างคนที่สำเร็จก่อนแล้วเดี๋ยวความสำเร็จมันจะตามมาเองนี่คือกฎข้อที่14ต่อไปผมจะพูดถึงกฎข้อที่15 Master the art of timing เย็นให้พอรอคอยให้เป็นครับในข้อนี้หากทุกท่านมีโอกาสได้อ่านจะมีความลึกซึ้งและมีความจริงบางอย่างในโลกสมัยใหม่ในโลกทุกวันนี้ครับความรวดเร็วอาจจะกลายเป็นสถานะทางสังคมไปแล้วสำเร็จให้เร็วหากเราอยากจะทำอะไรเราก็อยากได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วหากอยากจะลดน้ำหนักก็อยากจะได้พรุ่งนี้อยากรวยก็อยากได้พรุ่งนี้เลยความรวดเร็วกลายเป็นสิ่งที่คนโหยหามากขึ้นแต่ทุกท่านครับความยิ่งใหญ่ในชีวิตอำนาจความสำเร็จเรื่องราวทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลายิ่งเราใช้ชีวิตไปกับความรวดเร็วและเร่งรีบตามสังคมอย่าคาดหวังถึงอำนาจในชีวิตเพราะท่านจะควบคุมอะไรในชีวิตไม่ได้เลยฉะนั้นคุณโรเบิร์ตกรีนเขาแนะนำแบบนี้อย่ารีบครับไม่ต้องรีบทุกอย่างต้องใช้เวลาค่อยๆทำอย่าแสดงความรีบเร่งหรือความใจร้อนออกมาเด็ดขาดเพราะท่านกำลังบั่นทอนอำนาจในชีวิตของตัวเอง 1. ท่านบั่นทอนอำนาจในการควบคุมของชีวิต 2. เมื่อผู้คนมองมาเขาจะเห็นเลยว่าท่านเป็นคนไร้ความมั่นคงในการใช้ชีวิตและที่สำคัญคือข้อนี้ไม่มีกฎขัดแย้งครับ
รอให้เป็นทุกอย่างต้องใช้เวลาเราจะมีช่วงเวลาที่เราได้ผลิบานหรือเราได้เฉิดฉายอย่างแน่นอนแต่ถ้าท่านไปรีบเร่งกระบวนการนั้นท่านอาจจะเจอกับวิกฤตในชีวิตโดยไม่รู้ตัวครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่16 think as you like but behave like others คิดในสิ่งที่ท่านเชื่อพูดและกระทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดเพราะอะไรหากท่านเริ่มต้นด้วยการต่อต้านคนส่วนใหญ่เลยต่อให้ท่านจะต่อต้านในสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ไม่ถูกท่านก็จะแพ้อยู่ดีแต่หากเราต้องการจะสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างลองทำตามคนส่วนใหญ่เคารพความเชื่อของคนส่วนใหญ่ก่อนเพราะถ้าเราไม่เคารพความเชื่อของผู้คนเราไม่เคารพการกระทำของพวกเขาก็จะต่อต้านท่านแล้วท่านก็จะไม่มีอำนาจอะไรในชีวิตเลยคุณโรเบิร์ตกรีนเขาอธิบายไว้แบบนี้ครับหากเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นระบบคนวัฒนธรรมเราต้องเริ่มด้วยการที่เข้าใจในสิ่งที่เขาทำและเชื่อก่อนเพราะถ้าเราหวังที่จะเปลี่ยนแปลงลูกเดียวเราจะทำไม่สำเร็จเราอาจจะโดนการเปลี่ยนแปลงนั้นกลับมาทิ่มแทงเราเองก็ได้แต่เมื่อใดก็ตามถ้าท่านรับฟังผู้อื่นเคารพในความเชื่อและการกระทำของพวกเขาท่านจะพิชิตใจพวกเขาได้และเมื่อท่านพิชิตใจคนได้ผู้คนก็จะมาร่วมมือกับท่านนั่นแหละครับอำนาจที่ท่านจะได้รับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่17 work on the heart and the mind of others จงใส่ใจความปรารถนาและผู้คนเมื่อนั้นท่านจะมีอำนาจแก่คนเหล่านั้นครับข้อนี้ตรงตัวครับหากเราอยากจะทำอะไรก็ตามเราควรจะซื่อสัตย์จริงใจต่อผู้อื่นและส่งผลประโยชน์ให้กับผู้คนหากเราทำอะไรโดยมีความคิดที่ว่าเราต้องได้ผลประโยชน์ส่วนผู้อื่นจะได้หรือจะเสียช่างเขาท่านจะไม่ได้รับอำนาจอะไรกลับมาและท่านจะโดนคนที่เสียผลประโยชน์กลับมาเล่นงานท่านด้วยข้อนี้ทำให้ผมนึกถึงบทเรียนของหนังสือ The Seven Habits ครับ Think Win-Win ไม่ว่าจะเจรจาอะไรขอให้ผู้คนทุกคนในที่อย่างนั้นได้ผลประโยชน์ไปด้วยกันอย่าทำให้ใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังในสมัยระบบการศึกษาในตอนเด็กๆของพวกเราโรงเรียนมักจะสอนว่าทุกอย่างต้องแข่งขันหากจะสอบต้องได้คะแนนดีจะต้องได้อันดับที่สูงในห้องทำให้เด็กครับมีกรอบความคิดว่าเค้กบนโลกนี้ความมั่งคั่งบนโลกนี้มันมีจำกัดนั่นคือสิ่งที่เราถูกสอนมาแต่ในความเป็นจริงความมั่งคั่งความสุขเค้กบนโลกนี้มีไม่จำกัดเลยเราสามารถแบ่งให้กับทุกคนได้เพียงแค่เราต้องแบ่งกันเท่านั้นเองฉะนั้นครับไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้คนและผู้คนจะส่งมอบอำนาจนั้นให้กับท่านครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่18ข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมไม่เคยถูกสอนมาจากตำราไหนเลยและเป็นความจริงสำหรับกฎข้อนี้ครับ Don't go past the mark you aim for in victory learn when to stop ในเกมของอำนาจเมื่อท่านได้รับชัยชนะแล้วจงรู้จักพอให้เป็นครับในเกมของมหาอำนาจครับผมจะยกตัวอย่างถึงนโปเลียนโบนาปาร์ตครับครั้งหนึ่งเป็นจักรพรรดิในฝั่งยุโรปที่แข็งแกร่งมากจนสามารถปกครองประเทศอาจจะบอกได้ว่าเป็นทวีปเลยก็ได้แต่ครับนโปเลียนไม่พอใจครับต้องการที่จะยึดดินแดนเพิ่มด้วยการที่ไม่พอนี่แหละครับทำให้เขาเจอกับหายนะเจอความพ่ายแพ้แต่ถ้าหากนโปเลียนโบนาปาร์ตเลือกที่จะพอใจกับชัยชนะของตัวเองในช่วงหนึ่งเขาอาจจะกลายเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาก็ได้และมีมหาอำนาจอีกหลายท่านที่ตกอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้เวลาเรามีเป้าหมายเมื่อเราไปถึงชัยชนะนั้นแล้วพอให้เป็นหรือถ้าอยากจะไปต่อจริงๆเริ่มต้นใหม่เลยครับกลับมาวางแผนใหม่อย่าไหลไปต่อโดยที่ไม่มีแผนเพราะเมื่อเราสำเร็จเราจะยิ่งพยองมากเราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมันถูกนั่นแหละครับจุดเริ่มต้นของอันตรายทั้งหมดเลยหากต้องการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต่อจากนั้นกลับมาวางแผนก่อนยอมแพ้ก่อนสักพักหนึ่งกลับมาฟื้นฟูตัวเองก่อนครับและข้อนี้ไม่มีกฎโต้แย้งใดๆเมื่อท่านได้รับชัยชนะที่ท่านปรารถนาแล้วหากท่านพอใจในสิ่งนั้นก็ขอให้พออย่าไปต่อหรือถ้าหากจะไปต่อเริ่มต้นวางแผนใหม่อย่าเพิ่งคิดว่าสิ่งที่ท่านทำมาทั้งหมดเป็นสิ่งที่ถูกต้องมันอาจจะเป็นโชคดีก็ได้และท่านไม่มีทางรู้กฎข้อสุดท้ายครับ assume formlessness พูดง่ายๆก็คือกฎทั้งหมดที่ผมพูดมาอย่าเพิ่งเชื่อครับมันเป็นแค่กฎท่านสามารถเอาไปประยุกต์เอาไปแปรเปลี่ยนไป adaptation ได้หมดเลยจงเป็นเฉกเช่นน้ำครับสำหรับกฎข้อนี้ formlessness ก็คือไม่มีรูปแบบไม่มีกรอบความคิดที่ตายตัวท่านสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสมตามบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปคุณโรเบิร์ตกรีนเขาบอกเอาไว้ว่าถึงแม้
ทุกตำราจะสอนบทเรียนที่มีความหมายและมีประโยชน์กับท่านขนาดไหนแต่คนที่จะตอบได้ว่าบทเรียนเหล่านั้นเหมาะสมกับท่านหรือไม่คือตัวท่านเองครับหากเราเปิดหนังสือ2เล่มแต่ละเล่มก็จะมีความรู้ที่แตกต่างกันไปคนที่จะตอบได้ว่าความรู้ไหนที่เหมาะกับท่านก็คือตัวท่านอีกเช่นกันครับฉะนั้นจงเป็นเฉกเช่นน้ำเปิดรับความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอย่าได้ยึดติดกับความคิดหรือตำราใดตำราหนึ่งมากจนเกินไปหากแม่ทัพยึดติดกับตำราพิชัยสงครามมากเกินไปแม่ทัพก็อาจจะเจอกับหายนะก็ได้เพราะทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหากท่านอยากจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจก็ขอให้เติมความรู้เยอะๆและอย่าเพิ่งยึดติดกับตำราใดหนึ่งมากเกินไปเพราะโลกนี้ไม่มีอะไรที่ผิดหรือถูกโลกใบนี้ไม่ได้ถูกแบ่งเป็นขาวกับดำบางทีมันจะมีสีเทาขั้นตรงกลางนั่นคือความเป็นจริงและเมื่อใดก็ตามที่ท่านเป็นเฉกเช่นน้ำท่านปรับตัวท่านเรียนรู้ท่านกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับอำนาจที่แท้จริงไม่ว่าท่านจะเจออะไรท่านมีอำนาจเหนือเหตุการณ์เหล่านั้นทั้งหมดเลยนี่คือข้อสุดท้ายที่ผมนำมาจากหนังสือ The 48 Laws of Power นะครับผมอาจจะบอกได้ว่านี่เป็นสมบัติหรือมรดกอีกชิ้นหนึ่งของโลกก็ว่าได้ครับและท้ายที่สุดนี่ครับหากทุกท่านอยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้จริงๆนะครับผมแนะนำเล่มเล็กก่อนเพราะอ่านง่ายครับส่วนเล่มใหญ่นานนิดนึงนะครับไม่นิดครับจริงๆนานมากด้วยและถ้าทุกท่านอยากซื้อหนังสือเล่มนี้ครับอยากจะเรียนรู้เกมของอำนาจให้ลึกซึ้งทุกท่านสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับทั้ง2รูปแบบเลยและสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพาร์ทนี้ครับผมจะย้ำอีกครั้งความรู้ในวันนี้ท่านจะเอาไปใช้ในทางที่ถูกก็ได้ท่านจะเอาไปใช้ในทางที่ผิดก็ยังได้หากท่านเอาไปใช้ในทางที่มีคุณธรรมความรู้นี้จะส่งเสริมความสำเร็จให้ท่านอย่างยั่งยืนแต่ถ้าหากท่านใช้ความรู้นี้ในทางที่ผิดท่านอาจจะได้รับประโยชน์บางอย่างแต่หลังจากนั้นความรู้จะกลับมาทิ่มแทงท่านเพราะท่านไม่มีคุณธรรมนั่นเองความรู้นี้เอาไปใช้ในทางที่ถูกครับนี่ก็เป็นบทเรียนที่ผมนำสรุปมาให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมเองก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้เกมแห่งอำนาจด้วยกันและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมขอให้ท่านมีอำนาจเหนือชีวิตตัวเองครับสวัสดีครับ